พวกช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมาเตือนภัยเลยนะครับนะถ้าใส่น็อตผิดนะครับใส่น็อตผิดนะอาจจะถึงอุบัติเหตุได้เลยนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุบัติเหตุนี่อาจจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่ามันไม่บาลานซ์ไม่ศูนย์กลางนะครับนะพอไม่ศูนย์กลางปั๊บโอกาสที่มันจะสะบัดน็อตหลุดก็มีสูงมากนะครับมันเป็นยังไงตามผมมาเลยครับนะครับบางครั้งบางคราวนี่นะครับน็อตล้อเนี่ยครับต้องบอกให้ฟังก่อนมันมีหลายประเภทนะแต่ส่วนใหญ่ที่นิยมจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นน็อตแบบนี้หัวปิดนะไอ้แบบเนี้ยเราใส่ถูกแน่นอนนะครับถ้าในกรณีที่ท่านยางรั่วหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วต้องเปลี่ยนยางเองนะบางครั้งบางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับท่านจะรอให้ความช่วยเหลือก็กระไรอยู่นะลำบากมากเลยครับนะถ้าเราช่วยตัวเองได้ก็ช่วยตัวเองครับนะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ต้องมีติดรถเลยก็คือ1ก็คือแม่แรงนะครับ2ก็คือพวกปัจจัยขันนะอาจจะไม่ต้องเป็นปัจจัยท็อปแบบนี้ก็ได้นะครับนะปัจจัยท็อปนี้เอาไว้ขันว่ามันแน่นพอแล้วหรือยังนะครับเช่นรถกระบะเนี่ยก็วีโก้ทั่วไปเนี่ยนะครับประมาณ105นิวตันเมตรนะหรือประมาณ80ปอนด์ประมาณนั้นนะครับนะหรือนี่ครับบล็อกไฟฟ้าอันนี้สะดวกเล็กนะแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยครับมันอาจจะขันไม่ออกนะฮะอาจจะไม่ออกอาจจะต้องมีประแจ4แฉกขันก่อนแล้วถึงเอาตัวนี้ขันอีกทีนึงนะครับเราเข้ามากันเรื่องน็อตล็อกนี่นะครับน็อตเจ้าปัญหาก็คือน็อตประเภทอย่างนี้นะฝั่งหนึ่งเรียบฝั่งหนึ่งเป็นเว้านะครับนะไอ้เว้าเนี้ยมีไว้ทำไมมีไว้จิกรูตัวนี้นะครับสังเกตรูกระทะล้อนะเขาจะเป็นเว้าเหมือนกันนะครับเพื่อที่อะไรเพื่อที่จะใส่เวลาใส่ตัวดุมล้อเข้ามาแล้วเนี่ยมันตัวนี้เนี่ยนะครับจะบังคับให้มันอยู่ตรงกลางนะฮะก็คือพูดง่ายมันจะดันในกระทะล้อเนี่ยให้เข้ากลางให้เข้าศูนย์กลางทุกอันนะครับนะพอศูนย์กลางทุกอันปั๊บมันก็จะเป็นบาลานซ์เป็นเซนเตอร์นะครับนะทีนี้ปัญหาการสะบัดการหลุดก็จะไม่มีนะไอ้น็อตประเภทนี้ไม่ค่อยได้ใช้กันหรอกครับกับน็อตล้อนะเดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูนะครับใส่เข้ามาอย่างนี้อันนี้เป็นเทเลอร์นะครับต้องบอกไว้ก่อนเป็นลูกล้อเทเลอร์นี่นะครับสังเกตปลายหัวนี่นะมันจะดันนี่นะครับจะดันเข้าเซนเตอร์เลยนะสังเกตข้างนี้เป็นเซนเตอร์อาจจะสนิมนิดนึงเพราะว่าเล่นงานทะเลมานะครับมันจะเข้าเซนเตอร์หมดจะดันตัวนี้ให้เข้าเซนเตอร์แต่เวลาขันนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับขันพยายามขันเฉลี่ยนะฮะอย่าขันตัวใดตัวหนึ่งให้ตึงก็อาจจะใช้ตัวนี้ช่วยก็ได้นะครับตัวนี้เล็กดีนะครับสะดวกสะดวกกับการพกพานะครับติดรถติดอะไรไว้นะฮะมีแล้วใช้มีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าใช้เวลาใช้แล้วมันไม่มีนะครับพอขันนี้ไปพอแน่นเสร็จปั๊บก็ค่อยมาตั้งกรตั้งกรอย่างนี้นะครับตั้งกรอีกทีหนึ่งนะครับขันจนกว่าจะแต๊กๆนะก็เสร็จเรียบร้อยครับก็อย่าลืมดูให้ดีนะครับนะดูหมั่นดูมั่งนะครับนะก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับถ้าหลุดร่วงลงพื้นเนี่ยไม่ต้องยกกันเลยครับนะตัวแม่แรงก็สอดเข้าไม่ได้นะครับถ้ามันลงติดพื้นแล้วนะครับจบเลยนะต้องใช้รถยกอย่างเดียวครับนะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะครับผมครับ